สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะชวนมาประกอบซิงค์เป็นเพื่อนกันค่ะพอดีว่าซิงค์ที่บ้านพังแล้วก็ช่วงนี้ไม่ได้ออกไปข้างนอกด้วยค่ะก็เลยสั่งจาก Shopee มานะคะตัวนี้เป็นซิงค์อลูมิเนียมนะคะซื้อมาราคา779 บาทค่ะก็คือขนาดก็คือจะอยู่ที่กว้าง41เซนติเมตรยาว75เซนติเมตรแล้วก็สูง80เซนติเมตรค่ะดูจากคู่มือวิธีการประกอบแล้วก็น่าจะทำได้นะคะรู้สึกว่าไม่ยากมาเริ่มกันเลยค่ะอุปกรณ์เพียงหนึ่งอย่างที่ใช้ของเราในวันนี้นะคะก็คือไขควง4แฉกค่ะอันนี้ก็คือจะเริ่มประกอบจากตรงชั้นล่างก่อนนะคะสังเกตตรงเสานะคะก็จะมีให้ใส่น็อตได้3ช่วงก็คือจะเป็นช่วงบนช่วงกลางช่วงล่างถ้าหากว่าเราต้องการให้ชั้นเนี่ยมันสูงขึ้นมาเราก็มาใส่ตรงกลางนะคะแต่ว่าพอดีอยากได้ชั้นที่มันต่ำนะคะก็เลยเลือกเป็นข้างล่างสุดเลยค่ะน็อตค่อนข้างที่จะไขยากนะคะแข็งประมาณนึงเลยค่ะต้องพยายามหมุนแล้วก็ใช้แรงเยอะพอสมควรถ้ามีสว่านไฟฟ้าก็จะทุ่นแรงไปได้เยอะเลยค่ะสังเกตจากท่าทางการไขนะคะทุลักทุเลอีกแล้วค่ะพยายามหาจุดที่ให้มันแบบว่าไขได้สะดวกแล้วก็ไม่เจ็บมืออันนี้คือเจ็บมือนะคะแล้วก็คือถ้าให้ดีก็คือใส่ถุงมือน่าจะดีกว่าหน้าที่ของเราในคลิปนี้ไขอย่างเดียวเลยค่ะไขน็อตเยอะมากแล้วรูก็แบบว่ามันเจาะรูมาเล็กนิดนึงแล้วก็คือเราต้องพยายามไขน็อตเข้าไปให้ได้ค่ะบางรูก็ไม่ค่อยตรงนะคะก็ต้องฝืนเข้าไปเพื่อให้มันเข้าล็อกให้ได้ก็จะแบบว่าเจ็บมือเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะกว่าจะเสร็จแล้วนะคะสำหรับชั้นล่างก็จะประมาณนี้ค่ะก็จะมี1ฝั่งนะคะที่เว้นว่างไว้สำหรับใส่สายน้ำทิ้งนะคะตอนที่เราประกอบซิงค์ชั้นบนเราก็จะนำฝั่งที่เป็นอ่างนะคะไว้ตรงกับช่องเมื่อสักครู่ค่ะตรงช่องที่เราไขน็อตเข้าไปก็จะประมาณนี้นะคะเขาจะมาร์กจุดไว้แล้วก็ยิงไว้คร่าวๆนะคะไม่ได้เป๊ะมากแล้วก็ไม่ได้พอดีกับตัวน็อตสักเท่าไหร่บางช่วงก็คือยิงไว้เล็กมากแล้วก็คือต้องใช้แรงไขขั้นสุดเลยค่ะเพื่อให้น็อตมันเข้าไปให้ได้ถ้าใครที่ซื้อมาแล้วก็กำลังประกอบอยู่นะคะก็ขอให้สู้ๆนะคะถือเป็นการบริหารข้อมืออย่างหนึ่งค่ะเสร็จนี่คือแบบว่าปวดข้อมือมากในที่สุดก็ประกอบซิงค์เสร็จแล้วนะคะในส่วนของ2ชั้นก็คือชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนที่เป็นตัวอ่างนะคะต่อมานะคะขั้นตอนถัดมาเรามาใส่ตัวสะดืออ่างกันดีกว่าค่ะตัวนี้จะเป็นส่วนที่ต่อไว้ด้านล่างของอ่างนะคะก็จะมีตัวยางรองนะคะ1อันนะคะอยู่ด้านล่างแบบนี้ค่ะส่วนด้านบนอ่างนะคะก็จะเป็นที่กรองเศษอาหารนะคะแล้วก็จะมียางรองแบบนี้ค่ะมีน็อตยึดตรงกลาง1ตัวนะคะเพื่อยึดตัวด้านบนอ่างกับด้านล่างอ่างนะคะให้ติดกันค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นยางอุดนะคะสำหรับปิดรูซิงค์ล้างจานนะคะ
จะมีมุมหนึ่งนะคะที่เขาเจาะรูไว้เล็กๆนะคะก็เอาน็อตไปใส่แล้วก็ไขด้านล่างปิดนะคะก็จะล็อกให้อยู่สุดท้ายนะคะก็ต่อท่อทิ้งน้ำด้านล่างก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะมาชื่นชมผลงานกันนิดนึงค่ะกว่าจะเสร็จก็เมื่อยมือกันเลยทีเดียวนะคะเนี่ยหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ตัดสินใจจะซื้อแล้วก็จะประกอบเองอยู่นะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะขอบคุณค่ะ